สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวไฟฉายคาดหัวนะครับตัวนี้เป็นรุ่น HL620 นะครับเป็นหลอดไฟ LED นะครับตัวนี้มีกำลังไฟอยู่ที่5วัตต์นะครับแล้วก็แสงไฟพุ่งไกลประมาณ1กิโลเมตรนะครับใช้งานลุยฝนได้นะครับตากฝนได้นะแต่ว่าใช้กับใต้น้ำไม่ได้นะครับตัวนี้ผมสั่งมาจากใน Lazada นะครับราคาอยู่ที่250นะครับก็รวมส่งอีกก็เกือบ300นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ข้างในนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟนะครับหัวมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวไฟฉายนะตัวไฟฉายตัวนี้มันเป็นหลอด LED นะครับมันมีทั้งสีขาวแล้วก็มีทั้งสีเหลืองนะครับตัวที่ผมสั่งมานี่เป็นตัวสีขาวนะครับมันสามารถโยกได้อย่างนี้นะครับเวลาเราคาดหัวแล้วก็จะมีสายรัดหัวมานะครับสายรัดหัวมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ปุ่มมันสามารถปรับสว่างได้มากสว่างน้อยนะครับดูนะนี่คือสว่างมากสว่างน้อยตัวนี้ปรับสว่างมากสว่างน้อยได้นะครับโดยการปรับที่ปุ่มนี้นะครับแล้ววิธีชาร์จแบตนะครับก็คือเราแค่เอาตัวหัวชาร์จเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับมาใส่ตรงนี้แล้วเราก็สามารถชาร์จไฟได้เลยนะครับถ้าสีเขียวอย่างเงี้ยแสดงว่าแบตมันเต็มนะครับแต่ถ้าแบตอ่อนเนี่ยเราก็มาชาร์จไฟพอชาร์จปั๊บมันจะเป็นสีแดงนะครับถ้าสีแดงคือไฟมันเหลือน้อยแต่ถ้าชาร์จไปเรื่อยๆตอนนี้มันก็จะแดงเริ่มจะเขียวนะครับก็แสดงว่ามันใกล้จะเต็มแล้วนะครับแต่เดี๋ยวถ้าเขียวเต็มที่มันก็คือแบตเต็มนะครับแต่ถ้าแดงปีอย่างเนี้ยก็คือแสดงว่าแบตมันอ่อนมากนะครับวิธีชาร์จก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับตอนกลางคืนเดี๋ยวผมจะไปส่องให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าความสว่างของมันแค่ไหนนะครับครับสำหรับการรีวิวตัวไฟฉายคาดหัวตัวนี้นะครับส่วนตัวผมชอบนะครับมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเกินไปนะครับมันเล็กแบบนี้มันกระทัดรัดดีนะครับเวลาเราคาดบนหัวมันไม่หนักหัวนะครับแล้วก็แสงสว่างมันก็โอเคนะถ้าเราเทียบกับรุ่นนี้เนี่ยรุ่นนี้มันก็ใหญ่ๆเกินไปนะครับเวลาเราคาดบนหัวเนี่ยมันจะโยกไปโยกมาอย่างนี้นะแต่ตัวนี้น้ำหนักมันเบานะเวลาเราคาดหัวแล้วมันจะไม่ค่อยโยกเท่าไหร่นะครับตัวนี้ชอบที่มันขนาดเล็กแล้วก็มันสามารถหลีไฟได้นะครับใช้สว่างมากสว่างน้อยได้ดั่งใจนะครับแต่รุ่นนี้มันไม่สามารถที่จะเลือกสว่างมากสว่างน้อยได้นะถ้าเราใช้สว่างน้อยเนี่ยมันก็จะกินแบตน้อยสว่างมากมันก็จะกินแบตมากนะครับข้อดีของตัวนี้ก็คือแบบนี้นะครับแต่สำหรับตัวนี้มันไม่สามารถที่จะตั้งให้มันสว่างมากสว่างน้อยได้นะเวลาฝนตกก็ใช้ได้ด้วยนะครับแต่อย่างรุ่นนี้ฝนตกใช้ไม่ได้นะครับฝนตกเนี่ยน้ำสามารถซึมเข้าไปในนี้ได้เห็นไหมน้ำเข้าตรงนี้ได้นะครับถ้าคะแนนเต็ม10นะผมให้ไปเลยประมาณ9คะแนนนะครับใครที่กำลังตามหาอยู่ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับก็สั่งซื้อได้นะครับโอเคครับสำหรับรีวิวไฟฉายคาดหัวรุ่นนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ